ฮัลโหลเพื่อนๆ มีคนขอนินมาเยอะมากนะคะว่าอยากให้นินทำ what I eat in a day หรือ in a week แต่ว่านินจะจัดให้แบบว่า in a week ไปเลยแบบจุกๆนะคะ ก็โอเคเริ่มเลยนะคะ วันนี้วันจันทร์เช้าวันจันทร์นินกินอะไรมาดูกัน นินตุ๋นน้ำซุปไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็กินไปเยอะแล้วเมื่อเสาร์อาทิตย์เนี้ยแต่ว่ายังเหลืออยู่นะคะ ก็เดี๋ยวนินจะมากินก๋วยจั๊บยวนค่ะบอกก่อนเลยว่าถ้าใครมาตามอาหารที่นินกินเพราะว่าคิดว่านินเป็นคนรักสุขภาพกินอาหารเฮลตี้บอกเลยว่าคิดผิดนะคะนินกินอาหารแบบทั่วไปมากๆเพียงแต่ว่านินจะชอบกินผักจริงๆก๋วยจั๊บยวนของนินนินจะใส่คะน้าลวกลงไปด้วยซึ่งกินหมดไปแล้วนะคะเมื่อเสาร์อาทิตย์วันนี้ก็เลยเหมือนแบบกินของที่เหลืออร่อยมากนี่เป็นคนชอบกินก๋วยจั๊บยวนมากนะคะแต่ว่าถ้าเราสั่ง Delivery มาที่บ้านมันจะไม่อร่อยเลยเส้นมันจะแบบเซ็งอ่ะมันจะอืดชอบต้มกินเองมากกว่านะคะถ้ามีเวลาอร่อยใส่ผักลงไปอีกนะคะเป็นคนแบบโรคจิตอะถ้าไม่เห็นสีเขียวในอาหารจะรู้สึกว่ากินข้าวไม่อร่อยหัวไชเท้าก็คือตุ๋นจนแบบเปื่อยจนแบบหวานนะทุกคนมินชอบมากละมุนมาทำดินเนอร์กันนะคะคือนินส่วนใหญ่แล้วอะจะกินข้าวแค่2 มื้อนะคะไม่ได้ตั้งทำหรือว่าแบบลดหุ่นหรืออะไรใดๆแต่ว่าเหมือนเรากินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงรวมกันก็เลยจบไปเลยนะคะแล้วก็อีกทีก็คือเป็นข้าวเย็นอาหารเย็นวันนี้นะคะนินจะทำผัดเปรี้ยวหวานทูน่าเมื่อวานเราซื้อสับปะรดมากินแล้วมันเหลือนะคะก็เลยจะมาผัดใส่ผัดเปรี้ยวหวานเป็นสูตรของคุณแม่นะคะคุณแม่เขาจะชอบผัดเปรี้ยวหวานใส่สับปะรดแล้วมันอร่อยมากทำง่ายมากทุกคนแล้วก็อีก1 เมนูก็คือจะเป็นต้มจืดผักกาดดองนะคะนินมีซุปที่เหลืออยู่นะคะแต่มันเหลือค่อนข้างขอดแล้วก็ก้นหม้อแล้วนะคะนินก็จะเติมน้ำลงไปเพิ่มนิดนึงแล้วก็เติมผักกาดดองลงไปเพิ่มอีกก็จะทำให้เราได้ซุปผักกาดดองสำหรับมื้อเย็นวันนี้นะคะMate, let me call you back in about 15 minutes. Literally just got back from a run. Alright? Alright. สวัสดีวันอังคารค่ะทุกคนก็เช้าวันนี้นะนินจะกินอาหารเหมือนเดิมเลยก็คืออาหารที่เหลือจากเมื่อวานนะคะผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็แกงจืดผักกาดดองแต่ก่อนที่เราจะไปกินข้าวเช้าเนี่ยนินก็จะทานวิตามินเมื่อวานลืมทานให้เพื่อนๆดูนะคะก็ตอนนี้นินทานมี Evening Primrose ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนของสาวๆนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องเอจจิ้งด้วยแล้วก็มี
วิตามินซีจริงๆนินเพิ่งกลับมาทานวิตามินนะคะหลังจากแบบขี้เกียจแล้วก็หายไปนานที่กลับมาทานวิตามินเพราะว่าผมนินร่วงเยอะมากนะคะก็เลยสั่งเป็นวิตามินแบบบำรุงผมอะไรเงี้ยทำให้ผมแข็งแรงเดี๋ยวขึ้นชื่อยี่ห้อให้นะคะตอนนี้กินอยู่2ยี่ห้อสั่งใน Shopee อันนี้รู้สึกว่าจะ2 เม็ดก็อันนี้1 เม็ดหน้าตาอาหารก็คือเหมือนเดิมนะคะผัดเปรี้ยวหวานทูน่าแกงจืดข้าวแล้วก็มีนินคิดว่าน่าจะมีลูกบ้านแบ็คลิสส่งน้ำพริกมาให้ชื่อเจจันน้ำพริกนะคะแต่แบบไม่รู้ช่องทางกันซื้ออะไรที่ไหนยังไงก็เดี๋ยวจะลองชิมดูเดี๋ยวจะหาว่ากินแต่น้ำพริกแม่ตัวเองนะคะก็กินของเจ้าอื่นบ้างช่วยกันรีวิวเนาะอร่อยเลยอร่อยน้ำซุปพอมันแบบตุ๋นข้ามคืนแล้วคือดีมากใช่มอเกสมิดา Where you get this one from? 7 7-Eleven? Solid. มีทุกอย่าง I like this one What you put in here? บาซามิก Too quick, eh? สวัสดีเช้าวันพุธค่ะเพื่อนๆนิงก็เริ่มจากการกินวิตามินบำรุงก่อนนะคะเช้าวันนี้นินไปเดินตลาดหน้าคอนโดแล้วมีลาบทอดน่ากินมากก็เลยกินลาบทอดน้ำพริกแม่นะคะแตงกวาแล้วก็แกงจืดถ้วยสุดท้ายและอุดมาแบบกินจนหมดหม้อนะคะแล้วก็อันนี้ชานมร้านโปรดของนินนะคะร้านบีว่าอร่อยมากถูกจริตสุดๆเป็นชาที่แบบว่าติดรสขมหอมกลิ่นชานะคะแล้วก็ชงอร่อยไม่หวานเกินด้วยมาชิมลาบทอดกันหลายคนที่แบบอยากจะตามดูนินว่าแบบ What I eat in a week เนี่ยนินกินอะไรบ้างใช่ไหมเพราะว่าเห็นว่านินหุ่นดีขึ้นอยากจะตามอาหารที่นินกินเผื่อจะแบบหุ่นดีอย่างนินปรากฏว่าบอกเลยว่าอาหารที่นินทานคืออาหารไม่คลีนนะคะแล้วก็ไม่เฮลตี้ด้วยลาบทอดก็คือแป้งล้วนเวอร์อันนี้นินหยิบมาลองนะคะ
น้ำพริกเจจันที่เมื่อวานเรากินน้ำพริกน้ำย่อยเข้าไปเขามีน้ำพริกข่าด้วยก็เลยอยากลอง เป็นแบบน้ำพริกแบบคนเหนือนะคะ น้ำพริกข่าใช้ได้ค่ะเช้าวันนี้นินกินบะหมี่ต้มยำค่ะทุกคนน่าทานมากเราชอบทานบะหมี่ต้มยำที่สุดร้านนี้ให้เยอะมากน่าทานมากอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยทุกคนอร่อยอาหารเย็นของนินในวันนี้นะคะนินทานต้มยำเห็ดรวมนะคะกับข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวที่ร้านรสนิยมแล้วนินลืมถ่ายมาก็เลยเป็นเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะกินเยอะมากทุกคนกินหมดจานเลยรู้สึกว่าอิ่มตอนช่วง4 โมงเย็นไปแล้วนะคะก็คงจะไม่ทานอะไรอีกแต่อยู่ๆลูกก็รู้สึกหิวซึ่งแปลกมากปกติเราจะไม่ค่อยหิวอีกอะถ้ากินข้าวเย็นเวลานั้นแล้ววันนี้แบบหิวเป็นพิเศษงงอะก็เลยจะทำสลัดเพิ่มกินนะคะนี่นะนี่ก็มีผักโขมเล็กๆ baby spinach แล้วก็จะหั่นมะเขือเทศใส่ลงไปใส่น้ำสลัดบัลซามิกอันนี้คุณแม่ส่งมาให้เพราะว่ารู้ว่านินชอบกินอันนี้มากตอนเด็กๆนะคะก็โอเคได้เลิกแกะแครกเกอร์ที่คุณแม่ส่งมาให้แล้วก็จะกิน2อันนี้นะคะแก้หิวโคตรคลาสสิกอันเนี้ยจำได้ว่าตอนเด็กก็คือแบบตักกินเล่นเลยอะชอบกินมากอร่อยWhat Nick eat in a day จริงๆแล้วอะถ้าใครอยากตามเรื่องอาหารที่เฮลตี้อะควรตามนิก not follow me You silly crackers. นินกำลังลองชงอันนี้ดื่มนะคะเขียนว่า Super Food เขาบอกว่าเป็นผงสไปรูน่าออร์แกนิกนะคะลองซื้อมากินดูอ่านดูก็คือเหมือนกับแบบช่วยบำรุงร่างกายจากภายในแล้วก็ช่วยดีท็อกซ์สิ่งตกค้างในร่างกายด้วยนะคะจะลองกินดูรสชาติเหมือนเคยกินตอนเด็กๆเหมือนคุณแม่เคยชงให้กินรสชาติเดียวกันเลยวันนี้วันศุกร์แล้วค่ะทุกคนก็สั่งเจริญแกงมากินนะคะแล้วนินก็มีต้มยำเห็ดจากที่เหลือจากร้านรสนิยมเมื่อวานดูกันว่าเราสั่งอะไรจากเจริญแกงมีผัดฟักทองกุ้ยช่ายผัดตับนะคะไก่คองแคงกุนเชียงทอดชอบกินกุนเชียงทอดร้านนี้มากอร่อยมากแล้วก็มีผักสดค่ะฟักทองผัดไข่กันก่อนเลยคำแรกอร่อยจะบอกว่าชอบต้มยำเห็ดของร้านรสนิยมมากเพราะว่านินชอบกินเห็ดใช่ไหมแล้วเขาก็ใส่เห็ดให้แบบใส่เห็ดแบบล้นๆเลยทุกคนแล้วน้ำแกงเขาก็ข้นมากๆถูกจริตสุดๆอร่อยกุ้ยช่ายผัดตับเป็นเมนูที่แบบนินสั่งซ้ำบ่อยเหมือนกันนะคะจากร้านเจริญแกงอร่อย
chicken there. ดีไหม เมื่อเช้ากินเบเกิลมาอิ่มนะคะ ก็เลยสั่งส้มตำซั่วกับไก่ทอดร้านเจกีมาลองดูอร่อย See everyone, I ordered Lily breakfast, but she doesn't order me lunch. อาหารเย็นวันนี้เราทำอะไรคะ Chicken wrapped. have to do like this we are in the cooking show and วันนี้เราจะทำอะไรนะคะ Chicken wrap. chicken wrap คนตลก chicken wrap นะคะนินกับนิกเคยทำมาแล้วในคลิปสักคลิปหนึ่ง ไม่กินนานแล้ว ใช่ไม่ได้กินนานแล้ว หน้าที่ของนิกคือจะทำหน้าที่ผัดไส้ไก่ ไม่ใช่ไส้ไก่นะหมายถึงว่าผัดไก่ที่เอาไว้ห่อกับแรปนะคะ ส่วนหน้าที่ของนินก็คือทำซาลซ่าเป็นเครื่องเคียงที่ซาลซ่าที่ทำกับแรปที่เอาไว้ทานกับแรปนะคะเริ่มเลย And utilising you as commentators, definitely well, you mentioned Bruno. Why you not make any salad? Yeah, not bad. Nice. Good. Further away. Thank you.